10 ข้อควรรู้ก่อนที่จะขึ้นรถไฟสายทรานไซบีเรียค่ะตอนนี้โบอยู่ที่ประเทศรัสเซียนะคะทุกคนแล้วก็บรรยากาศนี้นะคะโบนั่งอยู่บนรถไฟสายทรานไซบีเรียนะคะโบอยากมาเล่าประสบการณ์ของการขึ้นรถไฟสายทรานไซบีเรียให้ทุกคนฟังคือแบบมันต้องเล่ามาในประสบการณ์ตรงและสถานที่จริงแบบเรียวๆคือโบอยู่บนรถไฟประมาณ3 วันกว่าๆนะคะโบก็เลยคิดขึ้นมาว่าโบอยากทำคลิปนี้เพื่อบอกทุกคนในการเตรียมตัวที่จะมาขึ้นรถไฟสายทรานไซบีเรียนี้ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะในหัวข้อคลิปคือ10 ข้อควรรู้ก่อนที่จะขึ้นรถไฟสายทรานไซบีเรียค่ะต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะคะบางคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักรถไฟสายทรานไซบีเรียว่าแบบโบมันเป็นรถไฟอะไรหรอทำไมโบถึงอยากมาอะไรเงี้ยนะรถไฟสายทรานไซบีเรียนะคะเป็นรถไฟที่วิ่งเบสในรัสเซียวิ่งจากขอบสุดเอเชียตะวันออกสู่เขตแถบตะวันตกแห่งทวีปยุโรปนะคะรถไฟสายนี้นะทุกคนเป็นรถไฟแบบสายความฝันของหลายๆคนนะเป็น Dream Destination เป็นรถไฟสายคลาสสิกที่ถ้าใครรู้จักรถไฟสายนี้แล้วนะก็อาจจะอยากมาลองขึ้นสักครั้งเพื่อเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่ดีนะคะงั้นโบขอเข้าข้อแรกใน10 ข้อนะคะแชร์ให้ทุกคนรู้ว่าถ้าอยากขึ้นรถไฟสายทรานไซบีเรียเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะข้อแรกข้อที่1นะคะรถไฟสายทรานไซบีเรียนี้นะคะเป็นรถไฟที่วิ่งยาวที่สุดในโลกเลยนะทุกคนถ้าตีเป็นแบบกิโลเมตรที่เขาบอกมานะอยู่ที่ 9,289 กิโลเมตรนะคะเขาวิ่งจากต้นทางนะคะต้นทางคือเมืองวลาดิวอสต็อกนะคะวิ่งไปจนถึงเมืองมอสโกนะคะแล้วรถไฟสายนี้นะคะรูทที่วิ่งยาวต่อเนื่องยาวถึง7 วันเขาผ่านไทม์โซนมาแบบจริงๆโบจำไม่ได้นะไม่รู้ว่า7หรือถึง9ไทม์โซนคือเขาวิ่งมาหลายๆไทม์โซนเลยนะคะเพื่อนๆนึกภาพเวลาเรานั่งรถไฟแบบจากกรุงเทพพี่วัดไปใต้ไปเหนืออะไรเงี้ยประเทศไทยมันก็จะมีไทม์โซนเดียวใช่ไหมเวลาเดียวกันทั้งประเทศแต่ที่นี่เขาวิ่งแบบหลายไทม์โซนมากจนบางทีเรางงว่าอยู่บนรถไฟเฮ้ยตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะอะไรแบบเนี้ยคือเวลาของแต่ละเมืองมันคนละเวลาเลยคือยกตัวอย่างนะทุกคนคือโบนอนอยู่ผ่านไปแล้วโบผ่านเมืองนั้นเมืองนี้เหมือนโบผ่าน10 โมง 11 โมงไปประมาณ 2-3 ครั้งทุกคนคือแบบมันเป็นเรื่องตลกหรือมันเป็นเรื่อง Amazing อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะคนที่มาขึ้นรถไฟแบบค่อยๆปรับไปเหมือนโบนะคะโบก็ปรับเหมือนกันคือถ้าเกิดเวลาเนี่ยไม่มั่นใจเนี่ยตรงรถไฟเขาก็จะมีแบบเวลาบอกนะคะหรือเราถามเจ้าหน้าที่ก็ได้หรือเราดูในโทรศัพท์เรา iPhone ก็ได้คือมันก็จะปรับตามเมืองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะต่อไปข้อที่2นะคะข้อที่2โบมาพูดถึงเรื่องอากาศกันดีกว่าเผื่อบางคนใครก็อยากจะแพลนมาช่วงที่โบมาช่วงนี้นะคะคือเดือนกุมภาพันธ์นะคะเดือนกุมภาพันธ์จริงๆมันคือช่วง low season ทุกคนแล้วก็ทำไมแบบlow season พี่โบจะมาทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือ low season ของคนอื่นๆที่เป็นนักท่องเที่ยวนะอุ๊ยอันนี้แบบเลี้ยวมากแล้วรถไฟมันกระตุกมันคือ high season ของโบทุกคนคือเรียกว่า high season ละกันเพราะว่าบรรยากาศ2 ข้างฝั่งทางค่ะมันจะเป็นหิมะแบบขาวโพลนเลยแล้วก็มีต้นสนนะเวลาวิ่งแล้วเราเห็นแล้วมันแบบเฮ้ยเราจะมีที่ไหนที่เรานั่งรถไฟเราเห็นตื่นมาก็เห็นหิมะก่อนนอนก็เห็นหิมะกินข้าวก็เห็นหิมะคือเห็นหิมะไปหมดทั้งเมืองคือขาวไปหมดเลยคือจริงๆแล้วคนที่นี่เขาจะไม่ได้เที่ยวช่วงเดือนพฤศจิกาถึงกุมภานะคะมันก็เป็นช่วงโลซีซั่นเพราะจริงๆมันหนาวมากๆไงทุกคนมันแบบ-20 องศา-30 องศาคือเขาก็บอกว่าอยู่บ้านดีกว่าคือแบบไม่ต้องเดินทางดีกว่าเพราะว่ามันหนาวมากจริงๆนะคะคนก็ไม่ได้อยากออกมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ข้อดีมันมีทุกคนคือข้อดีคนบนรถไฟจะไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าเขาไม่เที่ยวกันอย่างที่โบบอกใช่ไหมมันก็ไม่ได้พลุกพล่านทุกคนบางอย่างบางสถานที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปแบบแย่งกันจองโรงแรมแย่งกันจองสายรถไฟอะไรแบบนี้นะคะมันก็ง่ายด้วยแล้วก็บางทีแบบโรงแรมก็อาจจะราคาถูกด้วยนะคะแต่บางที่บอกว่าไม่ถูกนะทุกคนพอเป็นหิมะเนี่ยพอเราพูดถึงช่วง low season ไปแล้วนะคะงั้นเรามาพูดถึงเรื่อง high season ของเขาหน่อยดีกว่าว่าเป็นช่วงไหน
ช่วงไฮซีซั่นจะเป็นมิถุนาถึงสิงหาคมนะคะอากาศในไซบีเรียนะก็จะเย็นสบายทุกคนกลางวันนะมันก็จะยาวนานกว่ากลางคืนมันก็ทำให้ทุกคนแบบเที่ยวสนุกเที่ยวได้นานอะไรประมาณนี้แต่ก็แลกมากับอะไรที่แบบจองยากมากขึ้นอาจจะต้องแพลนเป็น6 เดือน 1 ปีเลยนะคะกว่าจะได้ที่พักกว่าจะได้สายรถไฟเส้นที่เราอยากมาแล้วก็พออากาศเย็นสบายอะไรเงี้ยทุกคนก็อาจจะไม่ต้องแบบเที่ยวแบบทรมานมากไม่ต้องแบกเสื้อผ้ามาเยอะอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นช่วงเดือนอื่นๆที่โบไม่ได้พูดถึงก็เป็นช่วง shoulder season นะคะก็จะอากาศเย็นๆหน่อยอะไรประมาณนี้ก็มาเที่ยวช่วงนั้นได้นะเพราะบางคนเขาก็แพลนช่วงเมษาก็มาเที่ยวได้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้คลึกคลืนเท่ากับช่วง high season นะคะต่อไปเรามาเข้าข้อที่3กันเลยนะทุกคนพอเรารู้ว่ารถไฟสายทรานซิเบเรียคือมันเป็นยังไงนะแล้วคือเราจะเที่ยวช่วงไหนเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงการจองสายรถไฟทรานซิเบเรียมันจองยังไงคือโบคุยกับคนรัสเซียนะเขาก็ให้เว็บไซต์โบมาว่าเขาอยากจะแนะนำให้ซื้อเป็นที่เป็นเว็บไซต์ของ Official ก่อนนะคะเนี่ยตรงนี้นะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะการจองรถไฟเนี่ยก็จองในเว็บไซต์นั้นนะคะแต่ว่าตอนนั้นที่โบเข้าไปจองมันเหมือนจองยากจองไม่ได้หรือเหมือนแบบมันเน็กไปแล้วมันเข้าไม่ได้อะไรแบบเนี้ยแต่เพื่อนๆไม่ต้องแบบว่าถ้าฉันจองไม่ได้แล้วฉันจะทำยังไงก็คือเอเจนซี่เยอะแยะเลยทุกคนที่จะรับจองแต่ว่าราคามันก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะโบจองของ russiantrain.com ไปคลิกวันที่คลิก destination ที่เพื่อนๆจะไปก็อย่างโบนะคะโบจองก็คือจากมอสโกมาจนถึงเอียคุตนะคะก็กดดูนะคะว่าแบบอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแต่ละที่ก็จะราคาไม่เท่ากันอีกนอนชั้นบนชั้นล่างอะไรประมาณนี้ก็ราคาไม่เท่ากันอีกนะคะแต่โบจองรอบนี้นะคะโบจองมาที่ 3,300 บาทต่อคนนะคะขึ้นอยู่ที่ประมาณ3 วันกว่าๆนะคะต่อไปข้อ4นะคะข้อ4นี้ก็สำคัญเหมือนกันทุกคนเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาไทม์โซนที่จะขึ้นรถไฟข้อนี้นี่ต้องระวังมากเลยนะทุกคนเพราะว่าตั๋วค่ะตั๋วรถไฟที่เวลาเขาบอกว่าจะออกเวลาไหนเพื่อนๆต้องดูเวลาดีๆนะส่วนใหญ่ถ้าเขาใส่เวลาลงไปมันจะเป็นเวลาของมอสโกนะคะเป็นเวลาของเมืองมอสโกนะแต่ถ้าเพื่อนๆขึ้นจากสถานีมอสโกอันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเพื่อนๆก็จะอยู่ในมอสโกก็จะเป็นเวลานั้นขึ้นก็ขึ้นเวลานั้นอะไรแบบนี้นะคะแต่จะมีปัญหาสำหรับคนที่ไม่ได้ขึ้นที่มอสโกจะขึ้นที่วลาดิวอสต็อกจะขึ้นที่ที่ไหนเอียคุตหรือขึ้นที่อื่นเนี่ยเวลาที่ระบุลงไปในตั๋วเพื่อนๆต้องวัดว่าเป็นเวลามอสโกนะคะโบได้คุยกับหลายๆคนนะคือหลายๆคนมีตกรถไฟมาแล้วนะทุกคนเพราะว่าอยู่ดีๆเขาไปวัดที่โลโคไทม์นะคะซึ่งไม่ใช่นะคะเพื่อนๆต้องวัดที่มอสโกนะเป็นเวลามอสโกนะย้ำแต่โบอยากให้เพื่อนๆดูในตั๋วอีกทีนึงนะคะเพราะว่าตั๋วบางอันของเอเจนซี่บางที่เนี่ยเขาจะเขียนว่าขึ้นเวลาโลโคไทม์ถ้าเขาขึ้นระบุว่าเวลาโลโคไทม์อันนี้เพื่อนๆสบายใจได้เลยว่าก็ขึ้นตามเวลาของเมืองนั้นๆได้เลยนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่เขียนนะเพื่อนๆต้องวัดว่าตั๋วนั้นเป็นเวลามอสโกนะคะจะได้ไม่ตกนะข้อต่อไปนะคะข้ออะไรแล้ววะเนี่ยลืมเอา iPad มาเขียนนะเรามาเล่าให้เพื่อนฟังด้วยนะคะต่อไปข้อที่5นะข้อที่5เนี่ยอาจจะเป็นคำแบบแนะนำเป็นเพื่อนแนะนำเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยละกันนะคะเพราะว่ารถไฟเนี่ยเขาวิ่ง7 วันนะทุกคนซึ่งมันเป็นรูทที่ยาวนานมากโบบอกตามตรงว่ามันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะถ้าใครขึ้นจากวลาดิวอสต็อกไปที่มอสโกหรือจะเป็นมอสโกมาวลาดิวอสต็อกก็ตามนะคะโบจะแนะนำให้ทุกคนลงเที่ยวนะคือจะลงเที่ยวทุก2 วันหรือ3 วันก็ได้หรือจะลงเที่ยวตามที่สถานที่ที่เพื่อนๆสนใจระหว่างทางก็ได้นะคะอย่างโบนะคะโบนั่งจากมอสโกมาลงที่เอียคุตนะคะโบใช้เวลาประมาณ3 วันกว่านะคะโบก็ไม่ได้นั่ง7 วันเต็มนะคะโบก็มาลงเอียคุตเพื่อที่โบจะลงไปเที่ยวทะเลสาบไบคานก่อนนะคะคือมันจะได้ไม่เบื่อทุกคนหรือบางคนนะคะนั่งจากมอสโกมาแล้วก็มาลงที่เมืองโนโวสเบิร์กก็ได้โนโวสเบิร์กก็นั่งมาประมาณแบบ2 วันกว่าทุกคนพอลงเที่ยวที่โนโวสเบิร์กเสร็จนะคะเพื่อนๆก็วางแผนซื้อตั๋วใหม่เพื่อที่จะมาเที่ยวทะเลสาบไบคานก็ได้เหมือนกันนะคะมันเหมือนสมมุติเพื่อนๆแบบนั่งจากกรุงเทพแบบพี่วัดไปหนองคายก็ซื้อ1 ตั๋วจากหนองคายไปใต้อะไรก็ซื้ออีก1 ตั๋วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันง่ายมากๆเลยแล้วบนรถไฟนะทุกคนคือมันอุ่นนะคะก็อยู่ที่ประมาณ22-25 องศานะคะเพื่อนๆก็สามารถแบบเตรียมชุดอะไรต่างๆที่จะให้เหมาะกับการอยู่บนรถไฟได้เลยนะคะเผื่อบางทีจะได้ไม่ต้องใส่หนาๆมันร้อนนะโอเคมาถึงข้อที่6แล้วนะทุกคนข้อที่6เนี่ยโบจะพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้
ใช้จ่ายของรถไฟสายทรานไซบีเรียนี้นะมันจะขึ้นอยู่กับที่นั่งที่เพื่อนๆเลือกนะคะคลาสเนี่ยมันจะมีทั้งหมดก็มีแบบ first class second class แล้วก็third class นะคะโบนั่งคลาสที่3มานะคะทุกคนคลาสที่3แบบที่เพื่อนๆเห็นที่โบแอดคลิปลงไปนะคะก็จะนอนแบบรวมๆกันนะคะฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นนอน2คนบนล่างฝั่งขวานี่จะเป็นนอน4คนบนล่างนะคะโบยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพนะโบนั่งจากมอสโกมาเอียคุดนะคะประมาณ3วันกว่าๆเนี่ยโบจ่ายอยู่ที่หัวละ 3,300 บาทนะคะโบนั่งฝั่งซ้ายที่เป็น2คนนะคะแล้วโบลองกดดูประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะชั้น2นะห้องที่นอนมันก็จะเป็นห้องแบบ4คนนอนด้วยกันมีประตูปิดนะคะราคาต่อหัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,800 บาทต่อหัวนะคะแล้วก็ชั้นบนล่างนี่ก็ราคาแตกต่างกันอีกนะเพื่อนๆราคาที่โบบอกไป 6,800 บาทนี่อยู่ชั้นบนนะคะแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,100 บาทแต่ถ้าเฟิร์สคลาสนะทุกคนจะเป็นห้องที่นอน2คนมีประตูปิดนะคะแล้วก็มีทางเดินอยู่ข้างหน้านะคะคือไม่ต้องพูดถึงเฟิร์สคลาสทุกคนพอเซคันด์คลาสเขาหัวละ 9,100เฟิร์สคลาสก็โน่นะคะหมื่นกว่าบาทเลยนะคะยิ่งเป็นไฮซีซั่นยิ่งแพงเลยนะคะแต่เพื่อนๆก็ลองคลิกเข้าไปดูนะว่าแบบราคาเท่าไหร่แบบช่วงไหนราคาโอเคเป็นช่วงที่เพื่อนอยากไปหรือเปล่านะคะก็จะได้แพลนนะคะต่อไปข้อที่7แล้วนะทุกคนกินน้ำดีกว่าข้อที่7นะคะโบจะมาพูดถึงว่าอันเนี้ยเนี่ยเพิ่มมาจากรถไฟสายทรานไซบีเรียนะคะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ป๊อปปูล่ามากๆนะคะเขาเรียกว่ารถไฟสายทรานมองโกเลียนะคะทรานมองโกเลียนะคะคือจะวิ่งมาจากปักกิ่งประเทศจีนนะทุกคนมันเป็นเส้นทางรถไฟคู่ขนานกันกับทรานไซบีเรียมันคู่ขนานกันยังไงใช่ไหมทุกคนเหมือนเส้นทางของรถไฟของ2ขบวนเนี้ยมี 70% ที่ทับเส้นทางกันอยู่อะค่ะคืออย่างที่โบบอกใช่ไหมเขาวิ่งมาจากปักกิ่งประเทศจีนใช่ไหมคะแล้วเขาก็เดินทางผ่านกรุงอูลานบาตอร์นะอูลานบาตอร์เนี่ยเป็นเมืองหลวงของมองโกเลียนะคะแล้วก็เข้าจอดที่สถานีอูลานอูเดที่ประเทศรัสเซียนะคะก่อนที่เขาจะมาบรรจบในเส้นทางสัญชาติไซบีเรียนะจุดเด่นของเส้นทางนี้ที่ทุกคนเลือกมาจากประเทศจีนนะก็คือมันผ่านทั้งหมด3ประเทศทุกคนคือมันผ่านจีนใช่ไหมมองโกเลียแล้วมันก็ผ่านมาถึงรัสเซียเลยนะคะแล้วก็เส้นทางนี้นะมีเส้นทางยาวถึง 7,621 กิโลเมตรนะคะคือถ้าใครอยากเดินทางมาจากจีนก็เลือกเส้นทางนี้ได้ก็จะมาบรรจบกันที่รถไฟสายทรานไซบีเรียได้ต่อไปข้อที่ 8 แล้วข้อที่8เนี่ยทุกคนต้องเตรียมพาสปอร์ตนะคะเพราะที่นี่เนี่ยตอนขึ้นนะเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจพาสปอร์ตนะคะรอบแรกเลยนะคะพอตรงประตูใช่ไหมเขาตรวจรอบแรกใช่ไหมคะพอเราเข้ามานั่งนะคะก็จะตรวจรอบที่2อีกตอนรถไฟเคลื่อนออกไปแล้วนะคะต้องเตรียมพาสปอร์ตเขาตรวจ2รอบนะคะแล้วก็การขึ้นรถไฟทุกคนคือเราไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆแบบเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงก็มานั่งรอแบบบนรถได้นะคะเขาจะขึ้นก่อนหน้าแค่ประมาณ 30-40 นาทีเองนะคะเพื่อนๆก็ลองเตรียมตัวนะคะส่วนข้อที่9นะคะข้อที่9เนี่ยโบก็ว่ามีประโยชน์นะโบจะมาพูดถึงคือสถานีที่จอดนะคะว่าเขาจอดที่สถานีอะไรเราจะรู้ได้ยังไงแล้วเขาจอดนานแค่ไหนเราก็อยากจะรู้เผื่อบางทีเราจะลงไปยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ยที่นี่นะคะเขาจะมีตารางเวลาบอกเป็นแผ่นกระดาษนะติดตรงห้องเจ้าหน้าที่ห้องสตาฟเลยนะคะถ้าทุกคนอยากดูเวลาคร่าวๆของแต่ละสถานีว่าเขาจอดพักที่ไหนจอดพักกี่นาทีนะคะอันนี้โบก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้เวลาก็อาจจะไม่เป๊ะนะทุกคนมันอาจจะคลาดเคลื่อนแบบหลักนาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ทำให้เพื่อนๆรู้ว่าจะลงไปซื้อของมาตุนเสบียงเพิ่มหรือจะลงไปยืดเส้นยืดสายจะได้รู้ว่าสถานีนี้จอดกี่นาทีจะได้ไม่ต้องตกรถไฟนะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดบางคนเขาก็รู้สึกว่ามันดูยังไงดูยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งวิธีที่โบทำนะโบก็จะบอกเจ้าหน้าที่เขาเอาไว้ว่ายูถ้าแบบสถานีไหนที่ยูจอดนานๆยูมาบอกเราด้วยได้ไหมเผื่อเราจะได้ลงไปซื้อของอะไรแบบนี้ค่ะพอใกล้ถึงสถานีนั้นที่จอดนานๆเจ้าหน้าที่เขาก็จะเดินมาบอกเราซึ่งโบรู้สึกว่ามันดีมากทุกคนคือบางสถานีอย่างสถานีโนโวสเบิร์กเขาจอดถึง61นาทีเลยคือจอด1ชั่วโมงมันก็ทำให้เราเดินลงไปเดินเล่นในสถานีเขาไปซื้อของฝากไปซื้อเค้กไปซื้ออะไรแบบที่โบทำในคลิปค่ะมันก็ใช้เวลาได้นานพอสมควรเลยแล้วก็เหมือนทำให้เราได้ดูบ้านเมืองเขาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนี่เดินทางมาถึงข้อที่10แล้วนะจ๊ะนี่คือรวบรวมมาแบบเยอะ
มากเลยนะข้อที่10เนี่ยจริงๆมันจะเรียกว่าเป็นข้อที่รวบรวมเพิ่มเติมจากข้อหลักๆ9ข้อนะข้อที่10จะแบบย่อยๆนิดนึงนะทุกคนคือรวบรวมมาให้แล้วว่าควรจะมีอะไรติดตัวบ้างข้อแรกเลยเนี่ยอยากให้ทุกคนเตรียมรองเท้าแตะมาใช้บนรถไฟนะคะคือรองเท้าแตะมันสำคัญมากคือถ้าเพื่อนๆจะใส่บูทใส่รองเท้าแบบขนๆอะไรอย่างเงี้ยโบรู้สึกว่าหารองเท้าแตะมาเปลี่ยนเถอะมันสบายกับเรานะทุกคนเดินง่ายแก้วส่วนตัวอะไรเงี้ยก็อยากจะให้มีหน่อยนะเพราะว่าเวลาแปรงฟันอะไรประมาณเนี้ยคืออ่างมันเล็กอะทุกคนเวลาแปรงฟันเราจะได้แบบมีน้ำแบบรองในแก้วแล้วก็แปรงอะไรเงี้ยหรือจะใช้ส่วนตัวเวลาเราไปกดน้ำร้อนน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่แก้วบนรถไฟเขาก็มีให้ยืมนะทุกคนเป็นแก้วแบบสีเงินนะที่เป็นแก้วหรูหราที่โบเอาลงคลิปไปอะนะเขาก็มีให้ยืมเหมือนกันถ้าเพื่อนๆอยากยืมเขาก็ได้เขาก็มีบริการให้ฟรีมีน้ำร้อนน้ำเย็นบริการฟรีแล้วยังมีขนมขายอีกมาม่าก็มีนะทุกคนมีไอติมมีของที่ระลึกขายอะไรเงี้ยแล้วก็มีห้องอาหารแบบที่โบนั่งนี่ด้วยนะทุกคนคือแบบมีอะไรครบเลยนะแล้วก็แบบถ้าใครบางคนอยากจะแบบอาบน้ำทนไม่ไหวจริงๆฉันแบบแย่มากแล้ว3 วันฉันแย่สุดๆอะไรเงี้ยเขาก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะแต่ก็ให้เพื่อนๆติดต่อกับเจ้าหน้าที่เขานะว่าแบบมันอยู่ตู้ไหนอะไรยังไงเพราะว่าตู้4ของโบมันไม่มีห้องอาบน้ำนะคะรู้สึกว่าราคามันอยู่ที่ประมาณ150 รูเบิลนะเท่าที่โบอ่านในกระดาษที่เขาแบบเขียนเอาไว้นะคะแต่เรื่องใช้ได้นานเท่าไหร่ใช้น้ำได้เท่าไหร่อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเพื่อนๆลองถามเจ้าหน้าที่ดูหรือถ้าใครแบบก็ไม่ได้อยากอาบน้ำอยากแค่แบบเอากระดาษเปียกอะไรมาเช็ดอะไรเงี้ยโบก็จะแนะนำอันนึงนะที่เป็นกระดาษที่เป็นสบู่คือเอาน้ำหยดเข้าไปแล้วมันสามารถเอามาถูตัวเหมือนเราอาบน้ำได้เลยอะค่ะคือโบใช้หมดแล้วไงคือไม่มีตัวอย่างเดี๋ยวโบขึ้นแบบข้างๆให้ดูนะคะส่วนใหญ่โบจะเอาไปใช้ตอนเดินป่านะคะมันก็สะดวกมากแล้วก็ทำให้เราสะอาดด้วยหรือบางคนอาจจะเตรียมเหมือนโบนะโบรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นไอเทมที่แบบโบชอบมากเลยนะมันจะเป็นเครื่องล้างแบบภาษาบ้านๆภาษาเพื่อนๆนะคือเครื่องล้างตูดอัตโนมัติมันจะเป็นคล้ายๆขวดทุกคนคือเรากดปุ่มนะมันก็จะพุ่งออกมาแล้วก็ชาร์จแบตนะคะมันก็จะแบบเราก็เติมน้ำเข้าไปในขวดมันจะแบบสามารถมาล้างชำระอะไรต่างๆส่วนตัวของทุกคนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันสะดวกมากเลยนะเดี๋ยวโบขึ้นโบซื้อมาประมาณ250 บาทนะคะเดี๋ยวโบขึ้นให้ดูว่าโบซื้อที่ร้านไหนนะแล้วก็อีกอย่างนะเพื่อนๆไม่ต้องเอาซันไลท์หรือสกอตไบรท์หรืออะไรมาเลยนะคะที่รถไฟเขามีห้องแบบที่ล้างจานล้างอะไรแบบเนี้ยมันเป็นห้องของสตาฟพนักงานนี่แหละทุกคนคือเขาก็ให้ทุกคนสามารถเอาไปล้างตรงนั้นได้ทำความสะอาดจานช้อนซ่อมแก้วได้อะไรเงี้ยแต่โบก็ไม่ได้ใช้ฟองน้ำของเขานะโบใช้มือล้างนะก็เอาสไลด์แล้วก็ใส่แก้วใส่มือล้างเลยนะคะไมโครเวฟก็ใช้ได้นะแล้วก็มาพูดถึงกระเป๋านะคะกระเป๋าใบใหญ่ของโบเอามานะมีทั้งเป้แล้วก็มีกระเป๋าใบใหญ่ที่เป็น29 นิ้วนะคะ29 นิ้วใส่ได้นะทุกคนใส่ข้างบนสามารถใส่ได้เลยนะคะแต่ว่าของโบนั่งอยู่ตรงโซน2 คนมันก็จะแบบพอใส่ข้างบนมันก็จะเลยมานิดนึงแต่คือใส่ได้นะแล้วก็พูดถึงปลั๊กไฟนะคะที่นี่ก็มีบริการนะคะทุกคนแต่ในเรื่องปลั๊กไฟอาจจะต้องลงละเอียดนิดนึงนะในจุดของที่นอนฝั่ง2 คนกับจุดอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่นอน4 คนถ้าฝั่งที่นอน4 คนนะคะมีทั้งแบบหัวเสียบทุกคนคือใช้ได้เลยแล้วก็มีแบบ USB ด้วยที่อยู่ชั้นบนแต่ถ้าเป็นฝั่งนอน2 คนไม่มีที่ชาร์จนะคะแต่คือมันเป็นที่รู้กันทุกคนว่า1 รูของฝั่ง4 คนฝั่ง2 คนสามารถไปใช้ได้นะคะแต่โบก็เกรงใจทุกคนโบก็ไม่ได้ไปใช้ของเขานะคะโบก็ไปใช้จุดอื่นจุดแถวห้องของเจ้าหน้าที่หรือจุดที่แบบแถวการต้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีให้ใช้เราสามารถใช้ได้หมดนะคะถ้าแบบไม่ได้ชาร์จอะไรที่มันดูแบบล่อแหลกก็สามารถชาร์จได้อย่างโบก็ไปชาร์จแบตกล้องอะไรเงี้ยก็ชาร์จได้นะคะมือถือโบก็ใช้ชาร์จ power bank เอาแล้วก็ในเรื่องสัญญาณโทรศัพท์นะคะบางจุดก็มีสัญญาณส่วนใหญ่จะมีสัญญาณตรงที่แบบเราเข้าจอดตรงสถานีแล้วตามในเมืองอะไรเงี้ยเราจะมีสัญญาณนะคะแต่ว่าตามป่าตามเขาลำเนาไพรอะไรเงี้ยก็คือสัญญาณดับสนิทนะจ๊ะไม่มีสัญญาณเลยพอมันไม่มีอินเทอร์เน็ตทุกคนก็อาจจะโหลดหนังโหลดซีรีส์เอาหนังสือมาอ่านหรือโหลดแบบโบโฮปโซ YouTube มาดูเล่นๆก็ได้ยาวๆไปเลย3 วันนะจ๊ะแต่สำหรับโบเป็นคนที่อ่านหนังสือหรือดูคลิปดูอะไรบนรถอะไรอย่างไม่ได้ทุกคนเวียนหัวแค่ดูวิว3 วันโบว่าสำหรับโบคือไม่น่าเบื่อแล้วนะคะคือมันก็โอเคสำหรับโบแล้วแล้วก็ในเรื่องของผ้าปูนะคะที่นี่เขามีเซ็ตผ้าปูแบบใหม่ให้ทุกคนนะคะเซ็ตผ้าปูที่เขามีนะก็จะมี1 ผ้าปูอยู่แล้วแหละปลอกหมอนผ้าห่มแล้วก็ผ้าขนหนูแบบผ้าเช็ดหน้าให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผ้า
าปูเราต้องปูเองนะคะก็ปูไม่ยากแล้วก็ทำเนียมที่โบเห็นทุกคนทำนะพอเวลาเราจะใกล้ลงสถานีนั้นนะคะเราก็แค่ถอดไอ้ผ้าปูสีขาวส่งคืนให้พนักงานสักหน่อยอะไรเงี้ยคือโบก็แอบเห็นแบบคนรัสเซียเขาทำเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวพอตอนเราใกล้ลงเดี๋ยวเราจะทำด้วยโอเคค่ะจบแล้วนะคะกับ9ข้อใหญ่กับ1ข้อใหญ่ๆเพิ่มเติมนะทั้งหมด10ข้อนะคะที่รวบรวมมาแล้วสำหรับคนที่อยากเดินทางขึ้นรถไฟสายทรานไซบีเรียนะคะคือโบจัดเต็มมากนะเพื่อนๆเพราะว่าโบอยากรวบรวมประสบการณ์จริงของโบนะคะเผื่อส่งต่อให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะเผื่อบางคนจะแบบเฮ้ยมาดูคลิปโบแล้วแบบเป็นประโยชน์จังเลยอันนี้ฉันลืมนึกไปอันนั้นฉันก็ว่าว่าฉันเกือบจะพลาดแล้วแต่พอมาดูคลิปโบแล้วโบเตือนฉันก็เตรียมซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ความเป็นจริงรายละเอียดมันเยอะมากกว่านี้นะคะมากกว่านี้เยอะมากๆแต่โบก็อยากให้ทุกคนมาเจอหน้างานนะคะเผื่อบางทีมันเป็นสีสันกับทุกคนเพื่อที่จะได้ไปบอกต่อคนอื่นๆได้ว่าพี่โบมีข้อ11 12 13 15ด้วยนะคะอะไรแบบนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น่าจะยาวมากๆแล้วนะแต่โบก็ดีใจที่ได้มาแชร์ประสบการณ์อันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่มีความสุขมากในครั้งนี้ที่ได้ขึ้นสายรถไฟสายนี้เป็นสายแห่งความฝันสายแห่งความคลาสสิกนะขอให้ทุกคนมาใช้ชีวิตบนรถไฟแบบมีความสุขนะคะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้โบโฮปโซด้วยนะคะโอเคบ๊ายบายเอาวิวแมตอนนี้วิวยังไงนะวิวไปเลยจ้าจุ๊บๆแม่นางหิมะแม่นางขาวจั๊วนะคะ